함께 기도하시겠습니다. อธิษฐานร่วมกันนะคะ 우주 만물을 창조하시고 우리를 죄악 가운데 구원하여 주신 하나님 아버지 감사합니다. ขอบคุณพระเจ้าพระบิดาผู้ทรงสร้างจักรวาลทั้งปวงและเป็นผู้ที่ทรงช่วยเราให้รอดจากบาป 죄악 가운데 살아가던 저희들을 고아와 같이 버려두지 아니하시고 십자가의 보혈의 은혜로 우리를 구원하여 주신 사랑을 감사드립니다. พระองค์ไม่ได้ทิ้งเราไว้เหมือนเด็กกำพร้าพระองค์ทรงช่วยเราให้รอดจากความบาปและทรงรับเราเป็นบุตรของพระองค์ 오늘 주님의 피로 구원받은 형제 자매님들 하나님의 말씀 앞에 한자리에 모였습니다. วันนี้พี่น้องทั้งหลายที่ได้รับความรอดผ่านพระฤทธิ์ของพระเยซูได้มารวมตัวกันต่อหน้าพระวจนะของพระองค์ 각 사람의 마음에 필요한 말씀을 더하여 주시기를 기도합니다. เราอธิษฐานต่อพระเจ้าขอให้พระองค์ทรงมอบพระวจนะที่จำเป็นให้แก่จิตใจของแต่ละคนด้วยเถิด 주님의 말씀을 따라 주님을 더욱 사랑하고 주님의 말씀을 따라 더욱 예수님을 닮아가는 삶을 살 수 있도록 도와주시옵소서. ขอพระเจ้าทรงช่วยให้พวกเราได้เดินตามทางพระวจนะของพระองค์เพื่อให้เรามีชีวิตที่เหมือนกับพระเยซูมากยิ่งขึ้น 이 시간 온전히 하나님께만 맡겨드립니다. ในช่วงเวลานี้ขอฝากไว้กับพระเจ้าอย่างสมบูรณ์ 우리를 사랑하시는 예수님 이름으로 기도드렸습니다. เราอธิษฐานในนามองค์พระเยซูคริสต์ผู้ทรงรักเรา 아멘. 출애굽기 17장 1절 말씀을 같이 읽겠습니다. อพยพบทที่ 17 ข้อที่ 1 เราจะอ่านด้วยกันนะคะ ชุมนุมชนอิสราเอลทั้งหมดเคลื่อนออกจากถิ่นทุรกันดารศิลไปเป็นระยะตามพระบัญชาของพระยาเวห์และมาตั้งค่ายที่เรฟีดิมที่นั่นไม่มีน้ำให้ประชาชนดื่ม 네, 우리는요 지금 출애굽기를 배우고 있습니다. ตอนนี้นะคะเราก็กำลังเรียนเกี่ยวกับหนังสือบทอพยพอยู่ค่ะ 이 출애굽기는 창세기 다음에 나오는 두 번째 성경이죠. อพยพนะคะเป็นเรื่องราวที่ต่อจากปฐมกาลค่ะ 이 창세기에는 세상의 창조에 관한 기록들이 있었습니다. ปฐมกาลนะคะก็จะมีเนื้อหาเกี่ยวกับการเนรมิตสร้างโลกค่ะ 그리고 출애굽기에는 이스라엘 백성들이 애굽에서 탈출하는 내용이 기록되어 있습니다. ส่วนอพยพนะคะก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการที่ชาวอิสราเอลนะคะหลบหนีออกจากอียิปต์ค่ะ 이스라엘 백성들이 언제 이집트에 갔었어요? ชาวอิสราเอลนะคะไปอียิปต์ตั้งแต่เมื่อไหร่คะ 요셉 시대 때 이 가뭄을 피해서 이스라엘 그 가족 70인이 이집트로 갔었습니다. ตั้งแต่สมัยที่มีการกันดารอาหารและครอบครัวของโยเซฟนะคะก็ย้ายถิ่นไปที่อียิปต์ค่ะ 그런데 이집트에서 이스라엘 백성들은요 아주 힘들고 고통스러운 삶을 살고 있었습니다. และชาวอิสราเอลนะคะก็ใช้ชีวิตอย่างทุกข์ยากลำบากในอียิปต์ค่ะ 그래서 이들이 그 고통 속에서 탈출하는 내용, 하나님의 이끄심을 따라 그들이 이집트에서 탈출하는 내용이 기록된 것이 바로 출애굽기입니다. และอพยพนะคะก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับที่พระเจ้านะคะทรงนำและทรงช่วยให้ชาวอิสราเอลนะคะออกมาจากความทุกข์ยากในอียิปต์ค่ะ 우리 출애굽기는요 크게 두 부분으로 나누어 볼 수가 있습니다. อพยพนะคะสามารถแบ่งออกได้เป็น2เรื่องใหญ่ๆค่ะ 출애굽기는 총 40장으로 구성이 되어 있는데 1장부터 19장까지는요 이스라엘 백성이 이 애굽을 탈출하는 내용이 기록되어 있습니다. อพยพนะคะจะมีทั้งหมด40บทที่1ถึงที่19นะคะจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับชาวอิสราเอลอพยพหนีออกจากอียิปต์ค่ะ 그리고 20장부터 40장까지는요 이스라엘 백성이 시내 산에서 하나님께 받은 율법과 또 하나님께 제사 드리는 성막에 관한 내용들이 기록되어 있습니다. ส่วนบทที่20ถึงข้อที่40นะคะจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับชาวอิสราเอลที่ทำพันธสัญญากับพระเจ้าบนภูเขาซีนายค่ะ 그리고 이 출애굽기에 가장 중요한 인물 누군지 기억하시나요? แล้วทุกคนจำได้ไหมคะว่าอพยพตัวหลักที่สำคัญที่สุดคือใครคะ 모세입니다. โมเสสค่ะ 이 모세 이름의 뜻은요, 이 물에서 건짐을 받았다, 물에서 건졌다 이런 뜻입니다. ชื่อของโมเสสนะคะมีความหมายว่าถูกฉุดขึ้นมาจากน้ำถูกช่วยให้รอดจากน้ำค่ะ 이 하나님께서 이스라엘 백성들을 놔주라 하고 파라오한테 이야기를 했는데 이 파라오는 고집이 세죠. 자기 뜻대로 자기 생각대로 하나님을 거역하고 이스라엘 백성을 놔주지 않습니다. พระเจ้านะคะทรงตรัสบอกแก่ฟาโรห์ว่าให้ปล่อยชาวอิสราเอลนะคะออกมาจากอียิปต์แต่ว่าฟาโรห์นะคะก็ดื้อรั้นไม่ยอมปล่อยชาวอิสราเอลค่ะ 그리고 그 10가지 재앙이 이집트에 내리고 나서야 파라오는 이스라엘 백성들을
가도록 보내줍니다. แล้วก่อนที่เพราะว่าภัยพิบัติ10อย่างนะคะลงที่อียิปต์ฟาโรห์จึงถึงยอมปล่อยให้ชาวอิสราเอลออกจากอียิปต์ค่ะ 이스라엘 백성들이 이집트를 탈출해서 만났던 곳이 홍해바다였죠. แล้วก็ตอนที่ชาวอิสราเอลกำลังหลบหนีนะคะ ก็ได้เจอกับทะเลแดงค่ะ 하나님께서 홍해바다를 갈라주시고 이스라엘 백성들이 그 홍해바다를 건너 이제 도착한 곳은 광야였습니다. และหลังจากที่ข้ามทะเลแดงมาได้แล้วจากการช่วยเหลือจากพระเจ้าก็ได้พบกับถิ่นทุรกันดารค่ะ 하나님께서는 이 광야에서도 이스라엘 백성들을 지켜주시고 이스라엘 백성들과 함께 해주셨습니다. ในถิ่นทุรกันดารที่ยากลำบากนี้นะคะ พระเจ้าได้ทรงอยู่กับชาวอิสราเอลและทรงช่วยเหลือชาวอิสราเอลอยู่ค่ะ 하나님께서 이스라엘 백성들, 이 애굽에 있었던 이스라엘 백성들에게 약속했던 가나안 땅은 젖과 꿀이 흐르는 곳, 아름답고 광대한 곳이었습니다. พระเจ้าทรงสัญญากับชนชาติอิสราเอลว่าจะทรงช่วยให้รอดจากมือชาวอียิปต์และจะนำพวกเขาไปยังแผ่นดินที่อุดมและกว้างขวางเป็นแผ่นดินที่อุดมงดงามก็คือดินแดนคานาอันค่ะ 그런데 이스라엘 백성들이 가장 먼저 도착한 곳은 어디였습니까? แต่ว่าถิ่นดินแดนที่ชาวอิสราเอลถึงก่อนเป็นที่แรกคือที่ไหนคะ 광야였습니다. ถิ่นทุรกันดารค่ะ 우리 그리스도인들도요, 하나님의 약속을 따라 구원받았습니다. พวกเราคริสเตียนเองก็เหมือนกันค่ะได้รับความรอดตามพระสัญญาของพระเจ้าเช่นกันค่ะ 그리고 우리도 약속을 가지고 있습니다. และเราก็มีพระสัญญากับพระองค์ค่ะ 하나님을 만날 약속, พระสัญญาที่จะได้พบกับพระเจ้า 또 가장 아름다운 곳 천국에 대한 약속을 우리는 가지고 있습니다. และเราก็มีสัญญาเกี่ยวกับสวรรค์นิรันดร์ค่ะ 그런데 우리는 지금 하나님과 같이 있는 게 아니죠. แต่ว่าตอนนี้เรายังไม่ได้อยู่กับพระเจ้าใช่ไหมคะ 물론 성령이신 성령 하나님이 우리와 함께 계신 것은 맞습니다. แต่ว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าอะค่ะทรงสถิตอยู่ในเราอันนี้เป็นเรื่องจริงค่ะ 하지만 우리가 아직 천국에 가 있는 것은 아니죠. แต่ว่าเรายังไม่ได้อยู่บนแผ่นดินสวรรค์ใช่ไหมคะ 여러분 우리도요. 이 천성으로 가는 광야, 그 인생의 광야길을 걷고 있는 자들인 것입니다. พวกเรานะคะเป็นผู้ที่กำลังเดินอยู่บนเส้นทางถิ่นทุรกันดารแห่งชีวิตที่จะได้ไปสู่แผ่นดินสวรรค์นิรันดร์ค่ะ 여러분 이 광야는요. 하나님께서 우리에게 주시고자 하는 목적지가 아닙니다. แต่แผ่นดินที่พระเจ้าทรงสัญญาไว้ไม่ใช่ถิ่นทุรกันดารที่เราเดินกันอยู่ในปัจจุบันค่ะ 하나님께서 약속하신 곳은 바로 하나님 나라, 바로 그 하나님 나라가 우리에게 약속하신 곳이에요. ดินแดนที่พระเจ้าทรงสัญญาก็คืออาณาจักรของพระเจ้าค่ะ 우리도 살아가면서 이 광야 가운데 어려운 일들을 많이 겪게 됩니다. ในตอนที่เราใช้ชีวิตนะคะ เราก็อาจจะได้เจอกับถิ่นทุรกันดารซึ่งเป็นทางที่ยากลำบากค่ะ 광야는 어떤 곳입니까? ถิ่นทุรกันดารเป็นสถานที่แบบไหนคะ 먹을 것도 구하기 어렵고 마실 것도 구하기 어려운 곳이에요. ไม่มีอะไรให้กินค่ะ 우리 구원받기 전에 정말 우리가 무엇을 먹을까, 무엇을 마실까 정말 하루하루 걱정하면서 살아왔던 그런 인생이었습니다. ก่อนที่เราจะได้รับความรอดนะคะ เราก็ใช้ชีวิตมาแบบว่าในวันพรุ่งนี้เราจะเอาอะไรกินค่ะ 그런데 우리는요, 이 하나님을 만났어요. แต่ทีนี้นะคะเราก็ได้พบกับพระเจ้าค่ะ 이 광야에서 이 하나님이 보호하시고 하나님이 지켜주는 곳이 있었죠. ถิ่นทุรกันดารนะคะ เป็นถิ่นที่พระเจ้าจะทรงคอยช่วยเหลือเราใช่ไหมคะ 성경에 그곳을 광야 교회라고 말씀하시는 거예요. ในพระคัมภีร์มีบอกไว้ว่าถิ่นทุรกันดารก็เปรียบเสมือนคริสตจักรค่ะ 여러분, 이 광야는요. 끝나는 날이 있을까요, 없을까요? ทุกคนคิดว่าจุดหมายปลายทางของถิ่นทุรกันดารนะคะ จะมีจุดสิ้นสุดไหมคะ 있어요, 없어요? มีหรือไม่มีคะ 구원받은 사람에게는 있습니다. สำหรับคนที่ได้รับความรอดนะคะ มีจุดหมายปลายทางค่ะ 구원받지 않은 사람은요? คนที่ไม่ได้รับความรอดล่ะคะ 그 사람에게도 광야가 끝나는 날이 있습니다. พวกเขาก็มีจุดสิ้นสุดในถิ่นทุรกันดารเหมือนกันค่ะ 구원받은 사람에게는 그 광야의 끝날이 하나님과 함께하는 아름다운 하나님 나라인 것입니다. ผู้ที่ได้รับความรอดนะคะ จุดหมายปลายทางของถิ่นทุรกันดารก็คือแผ่นดินที่งดงามของพระเจ้าค่ะ 구원받지 않은 사람들에게는 광야의 끝은 광야보다 더 두렵고 무서운 지옥이 되는 거예요. ส่วนคนที่ไม่ได้รับความรอดนะคะ จุดหมายปลายทางนะคะ จะมีความน่ากลัวและ
จะมีความน่ากลัวมากกว่าถิ่นทุรกันดารอีกค่ะ 여러분, 광야는 영원한 곳이 아닙니다. 끝이 있습니다. ทุกคนคะถิ่นทุรกันดารนะคะ ไม่ใช่ดินแดนที่จะอยู่ไปชั่วนิรันดร์จะมีจุดจบค่ะ 이 광야는요, 지나가는 길이에요. 가나안, 약속의 땅 가나안에 가기 위해서는 광야를 반드시 지나가야 되는 겁니다. ถิ่นทุรกันดารนะคะ ก็เป็นแค่เพียงสถานที่ที่ต้องผ่านไปให้ได้เพื่อให้พบกับอาณาจักรอันรุ่งโรจน์ของพระเจ้าค่ะ 여러분, 삶 속에서 만나는 여러 가지 어려움들이 있습니까? พี่น้องมีเรื่องยากลำบากในชีวิตกันไหมคะ 지나가는 길입니다. มันเป็นเส้นทางที่เดี๋ยวมันก็ผ่านไปค่ะ 자, 이 길 끝에는요, 우리 예수님이 계시는 거예요. คือเส้นทางจุดหมายปลายทางที่เราอยู่นะคะ จะมีพระเยซูอยู่ค่ะ 자, 따라합니다. ทุกคนพูดตามนะคะ 이 또한 지나가리라. เดี๋ยวมันก็ผ่านไป 이 또한 지나가리라. เดี๋ยวมันก็ผ่านไป 여러분, 광야 끝에는 우리 주님이 계신 거예요. จุดหมายปลายทางของถิ่นทุรกันดารนะคะ มีพระเยซูรอคอยเราอยู่ค่ะ 우리 구원받은 우리 그리스도인은 오늘 광야의 길을 걷고 있습니까? 그러면 주님께 한 걸음 또 한 걸음 더 가까워 가고 있다는 것을 우리는 기억해야 됩니다. อยากให้เราจดจำไว้ว่าเส้นทางถิ่นทุรกันดารที่เรากำลังเดินไปอย่างยากลำบากนะคะ ในทุกก้าวเดินนะคะ เรากำลังก้าวไปใกล้ๆพระเยซูอยู่ทุกช่วงชีวิตค่ะ 구원받은 우리에게 광야는 영원한 곳이 아니라 그냥 잠시 지나가는 곳일 뿐인 거예요. คือถิ่นทุรกันดารนะคะ เป็นเพียงแค่เส้นทางที่เราจะต้องผ่านไปเท่านั้นค่ะ 광야는 적막하고 위험한 땅이지만 광야교회에는 하나님의 보호하심과 인도하심이 있었습니다. ถิ่นทุรกันดารนะคะ อาจเป็นดินแดนที่แห้งแล้งและเต็มไปด้วยอันตราย แต่ว่าคริสตจักรในถิ่นทุรกันดารนะคะ ได้รับการปกป้องและการนำทางจากพระเจ้าเสมอค่ะ 밤에는 불기둥으로 추위를 이기게 해주셨습니다. ในเวลากลางคืนพระองค์ทรงให้เสาเพลิงเพื่อให้ความอบอุ่นจากความหนาวเย็นค่ะ 또 낮에는 더위로 이 구름기둥으로 더위를 시원하게 해주셨어요. และในตอนกลางวันพระองค์ทรงให้เสาเมฆเพื่อบรรเทาความร้อนและให้ความเย็นสบายค่ะ 이 배고픈 자들을 위해서 만나와 메추라기를 주시고 목마른 자들을 위해서 반석에서 물을 내어 주셨습니다. และพระองค์นะคะทรงประทานมานาและนกคุ้มให้กับชนชาติอิสราเอลเพื่อบรรเทาความหิว พระองค์ทรงจัดเตรียมให้น้ำออกมาจากหินให้อิสราเอลที่กระหายน้ำค่ะ 사도행전 7장 38절입니다. กิจการบทที่ 7 ข้อที่ 38 ค่ะ 자, 사도행전 7장 38절 제가 읽어드립니다. 신의 산에서 말하던 그 천사와 및 우리 조상들과 함께 광야 교회에 있었고 또 생명의 돌을 받아 우리에게 주던 자가 이 사람이라. โมเสสคนนี้แหละที่อยู่ในชุมนุมชนในถิ่นทุรกันดารอยู่กับทูตสวรรค์ผู้พูดกับท่านที่ภูเขาซีนาย และอยู่กับบรรพบุรุษของเรา ท่านได้รับพระดำรัสอันทรงชีวิตเพื่อส่งต่อมาให้เรา 광야는 너무너무 어려운 곳이었지만 광야 교회에는 하나님의 보호하심과 인도하심이 있었던 겁니다. ถิ่นทุรกันดารอาจเป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยความยากลำบาก แต่คริสตจักรในถิ่นทุรกันดารมีการปกป้องและการนำทางจากพระเจ้าค่ะ 우리가 좀 전에 읽었던 광야교회 춤눈촌 나이틴 투라간단 이 말은요, 이 헬라어 성경에는 에클레시아라고 쓰여져 있습니다. คำว่าชุมนุมชนในถิ่นทุรกันดารนะคะคำว่าชุมนุมชนในภาษากรีกหมายถึงกลุ่มคนที่ถูกเรียกออกมาค่ะ 자, 따라합니다. พวนพูดตามนะคะ 에클레시아, exesia 에클레시아. exesia 바로 빼어낸 물이 교회를 의미하는 단어인 거예요. หมายถึงกลุ่มคนที่ถูกเรียกออกมาหรือซึ่งก็คือหมายถึงคริสตจักรนั่นเองค่ะ 광야에서 하나님의 보호하심과 하나님의 인도하심이 있었던 장소는 바로 교회 에클레시아였던 겁니다. ในเส้นทางชีวิตที่เหมือนกับถิ่นทุรกันดารนะคะ มีเพียงคริสตจักรเท่านั้นที่มีการปกป้องและการนำทางจากพระเจ้าค่ะ 여러분, 우리의 인생길은요, 정말 광야와 같습니다. ทุกคนคะชีวิตเราทุกคนนะคะ ก็เหมือนกับการเดินอยู่ในถิ่นทุรกันดารค่ะ 그 광야와 같은 인생길에 오직 교회만이 하나님의 보호하심과 인도하심이 있는 거예요. เส้นทางชีวิตที่เหมือนกับถิ่นทุรกันดารนะคะ ก็คริสตจักรนะคะจะมีการปกป้องและการนำทางจากพระเจ้าค่ะ 이 사람이 마실 물이 없다는 것은요,
정말 엄청난 고통이 아닐 수 없습니다. การที่มนุษย์ไม่มีน้ำดื่มนะคะเป็นความทุกข์ทรมานอย่างมากค่ะ 이 하나님이 사람에게 갈증이라는 것, 이 갈증이라는 것을 주셨어요. พระเจ้านะคะทรงให้ความกระหายแก่มนุษย์ค่ะ 이 갈증을 느끼지 못하면, 이 갈증에 대한 간절함이 없으면 사람은 물을 먹지 못해서요, 결국은 이 죽게 됩니다. หากไม่มีความกระหายน้ำและความปรารถนาที่จะหาน้ำนะคะ คนเราก็จะตายเพราะไม่สามารถรับน้ำเข้าสู่ร่างกายได้ค่ะ 그런데 우리 육신에만 이 갈증, 간절함이 있는 것이 아니라 목마름이 있는 것이 아니고요, 영적인 갈증, 영적인 목마름이 있습니다. พระเจ้านะคะไม่ได้ทรงให้ความกระหายแค่ทางร่างกายเท่านั้น แต่ยังให้ความกระหายทางจิตวิญญาณแก่มนุษย์ด้วยค่ะ 시편 107편 4절입니다. สดุดีบทที่107ข้อที่4ค่ะ 저희가 광야 사막길에서 방황하며 거할 성을 찾지 못하고 บ้างก็พเนจรอยู่ในถิ่นทุรกันดารในที่แห้งแล้ง หาไม่พบทางที่จะเข้านคร ซึ่งพอจะอาศัยได้ 줄이고 목마름으로 그 영혼이 속에서 피곤하였도다. หิวโหยและกระหายจิตใจพวกเขาก็อ่อนระอาอยู่ภายใน 그 영혼이 속에서 피곤하였더라. หิวโหยและกระหายจิตใจพวกเขาก็อ่อนละอาอยู่ภายใน 이 영적인 갈증, 영적인 목마름은요, 우리 영이 하나님을 찾고 진리와 영생을 구하는 마음입니다. ความกระหายทางจิตวิญญาณ ความกระหายในจิตใจ คือความปรารถนาที่จะแสวงหาพระเจ้า และแสวงหาความจริงและชีวิตนิรันดร์ค่ะ 그런데 우리 시대에는요, 이 하나님을 찾고 그리고 영생에 대해서 이 무관심한 시대가 되어가고 있습니다. แต่ว่าตอนนี้นะคะคนจำนวนมากไม่ได้แสวงหาพระเจ้า และกลายเป็นยุคที่ไม่ใส่ใจในจิตวิญญาณและชีวิตนิรันดร์เลยค่ะ 하나님을 만나는 것이요, 너무너무 어려운 시대가 되었어요. การพบกับพระเจ้าที่แท้จริงกลายเป็นเรื่องที่ยากมากในยุคสมัยนี้ค่ะ 하나님에게만, 교회 안에만 하나님의 보호하심과 인도하심이 있는데 교회 밖에서 만족을 얻으려고 하는 겁니다. คือมีเพียงแค่คริสตจักรเท่านั้นที่มีการปกป้องและการนำทางจากพระเจ้า แต่ผู้คนนะคะกลับไปหาความพอใจในนอกคริสตจักรค่ะ 돈이 나를 지켜줄 거야. เงินมันจะช่วยชีวิตเราได้ 힘 있는 사람, 품위 암낫, 그들을 알면 그들이 나를 지켜줄 거야. ถ้ารู้จักกับคนที่มีอำนาจเขาจะปกป้องเราได้ 이 하나님에게는 관심이 없고요. 이 오로지 세상에만 마음을 두고 살아가는 그런 영적인 기근, 그런 영적인 기갈의 시대인 것입니다. คือยุคสมัยนี้นะคะผู้คนจะไปสรรหาความพึงพอใจในโลกภายนอก เป็นยุคที่มีความกระหายทางจิตวิญญาณและมีความอดอยากทางจิตใจอย่างแท้จริงค่ะ 이 사람의 영혼은요, 이 세상에 있는 것들, 돈, 집, 자동차, 이 예쁜 옷 이런 것들로요, 이 채울 수 없고 그 갈증이 없어지지도 않습니다. จิตวิญญาณของมนุษย์นะคะไม่สามารถเติมเต็มหรือหาความพึงพอใจได้จากสิ่งของในโลกนี้ไม่ว่าจะเป็นเงินบ้านหรือรถค่ะ 9,000바트 받는 사람한테 물어봅니다. 9,000바트면 만족합니까? คือลองถามคนที่ได้เงินเดือน 9,000 นะคะว่า 9,000 เนี่ยพอประทังชีวิตไหม 만족하지 못해요. ไม่พอค่ะ 얼마면 만족하겠습니까? แล้วท่าไหนถึงจะพอ 한 달에 13,000바트 있으면 만족할 것 같습니다. 13,000 บาทก็น่าจะพอ 능문 3판 받는 사람한테 물어봅니다. แล้วก็ถามคนที่ได้ 13,000 บาทค่ะว่า 당신은 능문 3판밥 받는데 만족하십니까? คุณได้เงิน 13,000 บาทคุณพอใจไหม 아니요, 만족하지 못합니다. ไม่พอใจ 능문 째판밭은 있어야지 만족합니다. ต้อง 17,000 บาทถึงจะพอใจ 2만 바트 받는 사람한테 물어봅니다. แล้วก็ไปถามคนที่ได้ 20,000 บาทค่ะ 당신은 한 달에 2만 바트 받는데 만족하십니까? คุณได้ 20,000 บาทในต่อเดือนคุณพอใจไหม 만족하지 못해요. ไม่สามารถพอใจไม่พอใจค่ะ 3만 바트는 있어야 만족하죠. ต้องได้ 30,000 บาทถึงจะพอใจค่ะ 여러분 3만 바트 받는 사람은 만족할까요? แล้วทุกคนคิดว่าคนที่ได้ 30,000 บาทค่ะเขาจะพอใจไหมคะ 마이퍼. ไม่พอค่ะ 5만 바트 받으면 만족할까요? และถ้าได้ 50,000 บาทคนนั้นจะพอใจไหมคะ 양마이퍼. ยังไม่พอค่ะ 이 돈이 더 있어도 이 부족한 게 돈인 거예요. คือยิ่งมีมากเท่าไหร่นะคะ ก็ยิ่งรู้สึกขาดอยากได้เพิ่มมากอีกค่ะ 이 세상에 있는 것들이요, 이
이 하나님으로부터 멀어지게 하고 영적인 기근, 영적인 갈급함 그런 시대로 지금 바뀌어지고 있는 겁니다. เป็นยุคสมัยที่สิ่งทั้งโลกนะคะทำให้ออกห่างจากพระเจ้าไปเรื่อยๆค่ะ 이 사람은요 영적인 존재 하나님의 형상이잖아요. เพราะว่ามนุษย์นะคะเป็นสิ่งมีชีวิตทางจิตวิญญาณที่ถูกสร้างขึ้นตามพระฉายาของพระเจ้าค่ะ 그래서 사람은 창조주 하나님을 만나고 그 사랑을 깨달을 때 비로소 진정한 만족과 기쁨을 얻을 수 있는 겁니다. เมื่อเราพบกับพระผู้สร้างและเข้าใจในความรักของพระองค์ เราถึงจะพบกับความพึงพอใจและความสุขที่แท้จริงได้ค่ะ 이 요한복음 4장에 보면은요 이 사마리아 여인이 나옵니다. ในย้อนบทที่ 4 นะคะจะมีหญิงชาวสมาเรียปรากฏออกมาค่ะ 그 여인에게는요 이 남편이 6이 있었습니다. หญิงชาวสมาเรียคนนี้นะคะมีสามี 6 คนค่ะ 그 여자는 자기를 만족시켜 줄 그런 남편을 원했어요. คือผู้หญิงคนนี้นะคะ เธออยากจะมีสามีที่จะทำให้เธอพอใจได้ค่ะ 이 남자랑 같이 살아보니까 많이 만짜이. 그러니까 또 이 남자랑 살아보는 겁니다. คือพอคบกับผู้ชายคนนี้ก็รู้สึกไม่พอใจก็เลยอยากจะไปคบกับคนอื่นค่ะ 근데 이 사람 또 만나봤는데 만족이 안 되는 거예요. 또 이 남자 만나보는 겁니다. พอไปคบกับคนนี้ก็รู้สึกไม่พอใจอีกก็เลยไปคบกับคนอื่นอีกค่ะ 그렇게 해서 6명의 남자하고 살아본 거예요. แล้วก็ได้ใช้ชีวิตกับสามี 6 คนค่ะ 그런데 아직도 만족하지가 않는 겁니다. แต่ว่าก็ยังไม่มีความพอใจค่ะ 이 남편들은 무엇을 의미합니까? แล้วคำว่าสามีมีความหมายว่าอย่างไรคะ 이 돈의 남편, สามีที่มีเงินค่ะ 이 지식의 남편, สามีที่มีความรู้ค่ะ 권력의 남편, สามีที่มีอำนาจค่ะ 쾌락의 남편, สามีที่ให้ความสุขค่ะ 즐거움의 남편. สามีที่ให้ความสนุกสนานค่ะ 여러분 여행 가면은 재미있겠죠? ทุกคนคะถ้าไปเที่ยวเราก็จะสนุกใช่ไหมคะ 여러분 이 여행 4박 5일, 6박 7일 갔다가 집에 오면 제일 처음에 하는 말이 뭐예요? คือพอไปเที่ยวมา4 คืน 5 วันพอกลับบ้านมาแล้วจะ 처음에 하는 말이 뭡니까? คำพูดแรกจะพูดว่าอะไรคะ 집이 최고 좋아. 집이 제일 좋아. บ้านดีที่สุด 맞습니까? ใช่ไหมคะ 여러분 아무 일 안 하고 그냥 쉬면은 편할 것 같죠? คือไม่ทำอะไรเลยแล้วพักที่บ้านอยู่เฉยๆมันดูเหมือนว่าจะดีใช่ไหมคะ 제가 일 많은 사람한테 물어봤습니다. อาจารย์ได้เคยถามคนที่ทำงานหนักมากค่ะ 그분이요 저한테 일이 너무 많아서 죽겠어요. 너무 힘들어요. 이렇게 말하는 겁니다. เขาบอกว่างานมันเยอะมากจนจะตายแล้วค่ะ 그래서요 그분이 예전에 일이 없었던 적이 있지 않나요? 제가 물어봤어요. แล้วอาจารย์ก็เลยถามว่าแล้วเมื่อก่อน 마이미응아. ไม่มีงานนะครับ 그때 그런 적이 있답니다. 일이 없었던 적이 있답니다. เขาก็เลยบอกว่าเขาก็เคยเป็นคนที่ว่างงานมาก่อนไม่มีงานทำ 그때가 더 좋았나요? แล้วคิดว่าอาจารย์ก็เลยถามว่าตอนนั้นมันดีกว่าตอนนี้ไหม 뭐라고 했을까요? คิดว่าเขาจะตอบว่าอะไรคะ 힘들지만 일이 있는 지금이 더 좋아요. ถึงแม้ว่าจะเหนื่อยยากแต่มีงานให้ทำมันดีกว่าตอนที่ไม่มีค่ะ 여러분 한번 놀아보세요. ทุกคนลองไปเที่ยวเล่นดูค่ะ 하루 이틀 3일은 좋습니다. ประมาณ1 วัน 2 วันมันก็สนุกสนานค่ะ 근데 한 달, 2달, 3달 일이 없으면은요 노는 것도 너무너무 힘든 거예요. แต่ว่าถ้า 2-3 เดือนยังไม่มีงานให้ทำอะค่ะ การเที่ยวเล่นก็จะเป็นเรื่องยากลำบากไปแล้วค่ะ 여러분 이 사람은요 이 참으로 기쁨을 가지고 만족하려면 하나님을 만나야 참된 기쁨을 가질 수 있는 겁니다. ทุกคนคะคนเรานะคะจะต้องพบกับพระเจ้าที่แท้จริงค่ะ ถึงจะมีความสุขความพอใจที่แท้จริงได้ค่ะ 오직 예수님만이요 참된 기쁨과 만족을 주실 수 있는 겁니다. มีเพียงแค่พระเยซูเท่านั้นที่สามารถมอบความสุขและความพึงพอใจที่แท้จริงให้กับเราได้ค่ะ 자, 요한복음 4장 14절입니다. ย้อนบทที่ 4 ข้อที่ 13 ค่ะ 14절을 읽겠습니다. เราจะอ่านข้อที่ 14 ด้วยกันนะคะ แต่คนที่ดื่มน้ำที่เราจะให้กับเขานั้น จะไม่มีวันกระหายอีกเลย น้ำที่เราจะให้เขานั้นจะกลายเป็นบ่อน้ำพุในตัวเขาพุ่งขึ้นถึงชีวิตนิรันดร์ 예수님께서 그 사마리아 여인 무엇으로도 만족할 수 없는 그 사마리아 여인에게 말씀하시는 거예요. พระเยซูนะคะกำลังตรัสบอกกับหญิงชาวสมาเรียค่ะว่าอะไรที่จะทำให้
เธอพบกับความพึงพอใจที่แท้จริงได้ 내가 주는 물을 먹는 자는 영원히 목마르지 아니하리라. น้ำที่เราจะให้นั้นจะกลายเป็นชีวิตนิรันดร์ 여러분 유튜브에서 나오는 사람들 행복해 보이죠? ทุกคนคะคนที่เราเห็นใน YouTube อะค่ะเขาดูมีความสุขใช่ 이 ไหมคะ 맛있는 거 먹으러 다니니까 행복해 보이죠? เขาแบบว่ากินอาหารที่อร่อยก็เลยดูมีความสุขใช่ไหมคะ 이 여행 많이 다니는 것 같으니까 행복해 보이죠? แล้วก็ดูเหมือนเขาจะไปเที่ยวทั่วโลกอะค่ะดูเหมือนเขาจะมีความสุขใช่ไหมคะ 여러분 그 일이 얼마나 힘든 일인지 모릅니다. คือพวกเขานะคะอาจจะมีความยากลำบากในจิตใจก็ได้ค่ะ 맛있는 그 음식 그거 찾아서 그 맛도 잘 몰라요. 그거 찾으려고 노력하고 찍는이라고 노력하고 또 편집하고 많은 사람이 봐야지 살 수 있잖아요. คือเพื่อที่จะให้คนมากมายได้มาดูสิ่งที่เขาทำนะคะ ก็จะต้องพยายามหาสถานที่หาของกินตัดต่อวิดีโอค่ะ 여러분들도 알고 계시는 유튜버 있습니까? มีใครรู้จักยูทูบเบอร์ไหมคะ 저는 이 유명한 유튜버를 압니다. อาจารย์ก็รู้จักยูทูบเบอร์ชื่อดังอยู่ค่ะ 그런데요, 얼마나 힘들게 살아가는지 몰라요. คือเขาใช้ชีวิตมาอย่างยากลำบากมากค่ะ 맨날 생각해야 돼요. 어떻게 하면 많은 사람들이 내 영상을 봐줄까? 그 걱정, 고민 속에서 하루하루 살아가는 겁니다. คือวันหนึ่งอะค่ะก็จะคิดกังวลคิดหนักใจว่าจะต้องทำวิดีโออย่างไรให้มีคนมาดูเยอะๆค่ะ 예수님은 말씀하십니다. 나의 주는 물은 그 속에서 영생하도록 솟아나는 샘물이 되리라. พระเยซูตรัสว่าน้ำที่เราจะให้เขานั้นจะกลายเป็นบ่อน้ำพุในตัวเขาพุ่งขึ้นถึงชีวิตนิรันดร์ 예수님을 만나야 비로소 영적인 목마름이 해소되는 거예요. ความกระหายทางจิตวิญญาณจะได้รับการบรรเทาเมื่อได้พบกับพระเยซูค่ะ 구원받는 거죠. ก็คือการได้รับความรอดค่ะ 여러분, 이 구원은요, 하나님이 거저 주시는, 공짜로 주시는 은혜인 것입니다. ทุกคนคะความรอดนะคะเป็นพระคุณที่มอบให้ฟรีๆไม่ต้องเสียเงินและไม่เสียค่าใช้จ่ายค่ะ 너희 목마른 자들아 물로 나오라. 돈 없는 자도 오라. 너희는 와서 사 먹되 돈 없이 값 없이 와서 포도주와 젖을 사라. ทุกคนที่กระหายจงมายังน้ำและผู้ที่ไม่มีเงินจงมาหาซื้อและรับประทาน จงมาซื้อเหล้าองุ่นและน้ำนม โดยไม่ต้องเสียเงินและค่าใช้จ่าย 여러분 구원은요 돈이 드는 게 아니에요. ทุกคนคะความรอดนะคะไม่จำเป็นต้องเสียเงินค่ะ 사는데 돈 없이 값 없이 살아 말씀하시는 겁니다. พระองค์ตรัสว่าจงมาซื้อโดยไม่ต้องเสียเงินและค่าใช้จ่าย 프리 이 무료입니다. มอบให้ฟรีๆค่ะ 여러분 이 물이요 이 비가 하늘에서 내리면 그것이 땅에 떨어져서 이 열매를 맺게 하고 꽃이 피게 하죠. ทุกคนคะถ้าฝนตกอะค่ะ แล้วตกลงมาในที่เมล็ดถูกปลูกไว้มันก็จะเติบโตพืชพันธุ์มันก็จะเติบโตขึ้นใช่ไหมคะ 하나님의 말씀이 그렇습니다. พระเยซูก็พูดตรัสแบบนี้ค่ะ 하나님의 말씀이 그렇습니다. พระเจ้าของพระเจ้าก็เป็นแบบนั้นเหมือนกันค่ะ 비와 눈이 하늘에서 내려서는 다시 그리로 가지 않고 토지를 적시며 어서 싹이 나게 하며 열매가 맺게 하여 파종하는 자에게 종자를 주며 먹는 자에게 양식을 줌과 같이 เพราะเหมือนฝนและหิมะลงมาจากฟ้าสวรรค์ และไม่กลับที่นั่นเว้นแต่ได้รดแผ่นดินโลก แล้วทำให้บังเกิดผลและแตกหน่อ ทั้งให้เมล็ดพืชแก่ผู้หว่านและอาหารแก่คนกิน 11절 같이 읽겠습니다. ข้อที่ 11 เรามาอ่านด้วยกันนะคะทำนองเดียวกันคำของเราที่ออกจากปากของเรา จะไม่กลับมาสู่เราเปล่าๆแต่จะทำให้สิ่งที่เราพอใจนั้นสำเร็จ และให้สิ่งที่เราใช้ไปทำนั้นเสร็จสิ้น 여러분 이 말씀만 잘 듣게 해주면은요 이 말씀을 잘 듣기만 하면요 이 말씀이 비같이 영혼을 적시고 그리고 구원의 열매를 맺게 하시는 겁니다. หากเราได้ฟังพระวจนะของพระองค์พระวจนะนี้นะคะก็จะชโลมจิตวิญญาณของเราเหมือนฝน และทำให้เกิดผลแห่งความรอดได้ค่ะ 여러분 이 현재 많은 사람들이요 이 영혼의 목마름으로 목구멍이 타들어갈지언정 하나님을 찾지 않고 있는 시대인 겁니다. ทุกคนคะในยุคสมัยนี้นะคะ คนจำนวนมากถึงแม้จะเผชิญกับความกระหายทางจิตวิญญาณที่รุนแรงจนรู้สึกเหมือนคอแห้งไปหมด แต่พวกเขาก็ยังไม่สนใจพระองค์ค่ะ 사람들이 오해하는 것 같아요. ทุกคนเหมือนจะกำลังเข้าใจผิดอยู่ค่ะ
아무 때나 내가 믿고 싶을 때 믿으면 되는 거 아닌가? คือฉันจะเชื่อของฉันตอนไหนก็ได้ 여러분, 이 주님의 재림과 성도의 휴거 후에는요, 이 구원 받고 싶어도 구원을 받을 수가 없습니다. ทุกคนคะหลังจากการเสด็จมาครั้งที่สองของพระเยซูและความปิติยินดีของทางนิกชนผู้เชื่อแล้ว แม้ว่าต้องการที่จะได้รับความรอดแค่ไหนก็ไม่สามารถรับได้แล้วค่ะ 이 기회는요, 예수님이 재림하실 때까지일 뿐인 거예요. โอกาสนะคะมีจนถึงแค่ตอนที่พระเยซูคริสต์จะเสด็จกลับมาอีกครั้งเท่านั้นค่ะ 여러분, 노아의 방주가 그 문이 닫혀진 후에는요, 더 이상 탈 수가 없는 겁니다. ทุกคนคะในสมัยโนอาห์ค่ะ ที่เรือปิดประตูแล้วอะค่ะ ไม่ว่าจะอยากขึ้นแค่ไหนก็ไม่สามารถขึ้นเรือได้แล้วค่ะ 비가 막 쏟아지니까 오 진짜 노아 말이 맞았어. 정말 하나님이 살아계셔. 정말 비가 내리네. พอฝนตกลงมาค่ะ ก็คิดได้ว่าคำพูดของโนอาห์มันเป็นความจริง พระเจ้ามีอยู่จริง 그런데 닫혀진 방주의 문은 다시 열려요, 안 열려요? แต่ว่าประตูของเรือที่ปิดไปแล้วอะค่ะ จะเปิดออกอีกครั้งไหมคะ 마이다, 안 되는 겁니다. เปิดไม่เปิดแล้วค่ะ 여러분, 예수님께서 이 땅에 다시 오실 때, 오 진짜 예수님 오셨네. 성경 사실이네. 그런데 그 다음에는 닫혀진 구원의 문은 더 이상 열리지 않는 거예요. ในตอนที่หากพระเยซูเสด็จกลับมาอีกครั้งแล้วจริงๆอะค่ะ แล้วกลับมาคิดตัวเองว่า พระเยซูมีอยู่จริง ๆ พระคัมภีร์มันเป็นความจริง ถ้าอยากจะเชื่อแล้วก็อยากได้รับความรอดก็คือไม่มีโอกาสอีกแล้วค่ะ 여러분, 기회가요 항상 있는 게 아닙니다. โอกาสนะคะไม่ได้มีอยู่เสมอไปค่ะ 우리는 오해하는 게 있어요. มีสิ่งที่เรากำลังเข้าใจผิดอยู่ค่ะ 우리가 믿고 싶으면 언제든지 믿을 수 있다 생각하는 겁니다. เราจะคิดว่าฉันอยากจะเชื่อตอนไหน ฉันก็จะเชื่อตอนนั้น 그런데 성경은 그렇게 말씀하지 않습니다. แต่ว่าพระคัมภีร์ไม่ได้บอกเอาไว้แบบนั้นค่ะ 오늘이 바로 하나님을 믿을 만한 기회인 거예요. มีเพียงแค่วันนี้นะคะที่เป็นโอกาสของเรา 여러분 믿고 싶어도요 믿어지지 않을 때가 있습니다. มันจะมีบางครั้งนะคะที่เราอยากจะเชื่อแต่มันก็ไม่เชื่อค่ะ 아 지금 안 믿다가 그러다가 예수님 오실 때 되면 믿으면 되지. คือตอนนี้ยังไม่เชื่อไม่เป็นไร ตอนที่พระเยซูเสด็จกลับมาตอนนั้นค่อยเชื่อ 지금은 시간이 없으니까 아 좀 시간 생기면 그때 믿으면 되지. ตอนนี้ยังไม่ค่อยมีเวลาไว้มีเวลาก่อนค่อยไปฟังไปเชื่อ 안 믿어질 수 있습니다. คือมันไม่สามารถเชื่อได้แล้วค่ะ 안 믿어지면 어떡할 거예요? แล้วถ้าไม่เชื่อจะเป็นยังไงคะ 여러분 어떤 분들은요 이 말씀을 듣고 성경 사실이구나. 그런데 예수님이 나의 죄를 사해 주셨다는 게 믿어지지 않아서요 10년 15년 다니면서 하나님 이 말씀이 믿어지게 해주세요. 구원받게 해주세요. 아무리 믿고 싶어도요 하나님이 도와주시지 않으면 구원받을 수 없는 겁니다. คือเราฟังพระวจนะตอนนี้อะค่ะ คิดว่าพระคัมภีร์เป็นความจริง แต่ว่าเรายังไม่อยากจะเชื่อค่ะในอีก10ปี20ปีถ้าเราไม่อธิษฐานขอให้พระเจ้าช่วยเราอะค่ะ เราก็ไม่สามารถที่จะเชื่อได้ค่ะ 여러분 내가 오늘 믿을게요. 그러면 딱 믿어질 것 같으세요? คือถ้าวันนี้เราตั้งใจว่าฉันจะเชื่อแล้วมันจะเชื่อเลยไหมคะ 그러면 얼마나 좋겠습니까? ถ้าเป็นแบบนั้นมันจะดีแค่ไหนคะ 여러분 구원은 내가 마음 먹어서 되는 게 아니에요. 하나님이 해주시는 은혜인 겁니다. ทุกคนคะความรอดที่เราได้รับหรือความเชื่อที่เราจะเชื่อค่ะ ไม่ได้เกิดจากจิตใจของเราเองนะคะ แต่เป็นการที่เราขอให้พระเจ้าช่วยและพระเจ้าก็จะทรงช่วยเราค่ะ 하나님 말씀하십니다. พระเจ้าตรัสเอาไว้ค่ะ 보라, 지금은 구원의 날이로다. 지금이 바로 구원받아야 되는 날인 거예요. ก็คือตรัสว่านี่แน่วันเวลาก็มาถึงแล้วก็ 오늘이 구원받아야 되는 날입니다. ก็คือวันนี้นะคะเป็นวันที่จะต้องได้รับความรอดค่ะ 자, 우리 아모스 8장 11절입니다. เราจะดูอาโมสบทที่8ข้อที่11ค่ะ 주 여호와께서 가라사대 보라 날이 이를지라 내가 기근을 땅에 보내리니 양식이 없어 주림이 아니며 물이 없어 가람이 아니요 여호와의 말씀을 듣지 못한 기갈이라. พระยาเวห์องค์เจ้านายตรัสว่านี่แน่วันเวลาก็มาถึงเมื่อเราจะส่งความกันดารมาที่แผ่นดินไม่ใช่กันดารอาหารหรือกระหายน้ำแต่จะเป็นการกันดารพระวจนะของพระยาเวห์ 구원받고 싶어도 받을 수 없는 시대가 오기 전에
이 영혼의 문제, 구원의 문제를 해결해야 되는 것입니다. ก่อนที่โอกาสที่จะไม่ได้รับความรอดอะค่ะจะมาถึงเราจะต้องแก้ไขปัญหาความรอดของเราให้ได้ก่อนค่ะ 이런 시대가 오기 전에요. 빨리 복음을 전해야 되는 겁니다. ก่อนที่โอกาสที่จะไม่สามารถได้รับความรอดแล้วจะมาถึงเราต้องรีบประกาศข่าวประเสริฐให้เร็วที่สุดค่ะ 여러분 오늘 주님이 오실 수도 있잖아요. ทุกท่านคะวันนี้พระเยซูก็อาจจะเสด็จกลับมาก็ได้ใช่ไหมคะ 우리 어머니는 말씀 안 드려도 됩니까? เราจะปล่อยให้แม่ของเราไม่ฟังพระเจ้าของพระเจ้าได้หรอคะ 우리 친구들은 하나님 모르고 지옥 가도 괜찮은가요? แล้วเพื่อนๆของเราอะค่ะจะให้ปล่อยให้พวกเขาไม่รู้จักพระเจ้าแล้วก็ปล่อยให้เพื่อนตกนรกไปหรอคะ 아니잖아요. ไม่ได้ใช่ไหมคะ 여러분 주님 오실 날이 가까워 옵니다. วันที่พระเยซูจะเสด็จกลับมาอีกครั้งมันใกล้เข้ามาแล้วทุกทีค่ะ 우리 마지막 바로 예수님이 오시기 전에 우리는요 빨리 복음을 전해야 되는 거예요. ก่อนที่พระเยซูจะเสด็จกลับมาอีกครั้งเราต้องเร่งประกาศข่าวประเสริฐให้เร็วที่สุดค่ะ 자, 우리 시작할 때 읽었던 말씀인데요. 출애굽기 17장 1절입니다. 같이 읽겠습니다. อพยพบทที่ 17 ข้อที่ 1 เราจะอ่านด้วยกันอีกครั้งนะคะ ชุมนุมชนอิสราเอลทั้งหมดเคลื่อนออกจากถิ่นทุรกันดารศิลไปเป็นระยะ ตามพระบัญชาของพระยาเวห์และมาตั้งค่ายที่เรฟิดิม ที่นั่นไม่มีน้ำให้ประชาชนดื่ม 이스라엘 백성들이 신 광야에서 이 하나님이 주신 만나 그 만나를 받았었습니다. คือที่ถิ่นทุรกันดารศิลนะคะที่ชาวอิสราเอลถึงพระเจ้านะคะได้ทรงมอบมานาอาหารการกินให้แก่ชาวอิสราเอลค่ะ 그들이 이제 이동해서 르비딤에 도착하게 되었어요. และเมื่อมาถึงเลฟิดิมนะคะ เมื่อผ่านถิ่นทุรกันดารศิลแล้วก็เดินทางต่อมาถึงเลฟิดิมค่ะ 이 신광야에서는 먹을 것이 없다고 불평했던 이스라엘 백성들이요. 이제 르비딤에 도착해서는 마실 물이 없다고 이 모세와 다투고 하나님을 원망하고 있는 것입니다. ชาวอิสราเอลที่เคยบ่นว่าไม่มีอะไรจะกินในถิ่นทุรกันดารศิลตอนนี้ก็ไม่มีน้ำให้ดื่มอีก พวกเขาจึงหาเรื่องโมเสสและบ่นต่อว่าพระเจ้าค่ะ 그런 이때 하나님께서요. 이 모세를 통해서 이 반석을 쳐서 물을 이스라엘 백성들이 마시게 해주셨습니다. และในตอนนั้นนะคะ โมเสสก็ได้ตีหินที่ภูเขาเฮโรบตามพระบัญชาของพระเจ้าทำให้น้ำไหลออกมาค่ะ 여러분, 이 르비딤이라는 말, 이스라엘 백성들이 도착했던 이 르비딤이라는 말은요, 원래 이 평화, 휴식처, 평야, 휴식처라는 뜻을 가지고 있습니다. เลฟิดิมนะคะมีความหมายว่าทุ่งกว้างที่พักผ่อนค่ะ 그런데 이 르비딤을 이 마사를 만들고 무리바를 만든 거예요. แต่ว่าที่เลฟิดิมนะคะทำให้เกิดมัตสาและเมบิลาขึ้นมาค่ะ 하나님의 뜻대로 살아가면은 하나님 참 좋다면서요. 그런데 왜 내 인생은 광야입니까? 이 하나님과 말다툼하려고 하고 이 하나님을 시험하는 겁니다. ก็คือประชากรของพระเจ้านะคะ คิดว่าทำตามพระประสงค์ของพระเจ้าแล้วจะเจอแต่สิ่งดีๆแต่กลับให้มาเจอกับถิ่นทุรกันดารพวกเขาก็เลยหาเรื่องการบ่นต่อว่าพระองค์ค่ะ 17장 2절 백성이 모세와 다투어 가로되 우리에게 물을 주어 마시게 하라. 모세가 그들에게 이르되 너희가 어찌하여 나와 다투느냐 너희가 어찌하여 여호와를 시험하느냐. ในอพยพบทที่ 17 ข้อที่ 2 นะคะ เพราะฉะนั้นประชาชนจึงเอาเรื่องกับโมเสสและกล่าวกับโมเสสว่าให้น้ำพวกข้าดื่มสิโมเสสจึงบอกพวกเขาว่าพวกเจ้าหาเรื่องเราทำไมพวกเจ้าจึงบังอาจลองดีกับพระยาเวห์ 3절입니다. ข้อที่ 3 ค่ะ 거기서 백성이 물에 가라매 그들이 모세를 대하여 원망하여 가로되 당신이 어찌하여 우리를 애굽에서 인도하여 내어서 우리와 우리 자녀와 우리 생축으로 목말라 죽게 하느냐. แต่ประชาชนกระหายน้ำณที่นั้นจึงบ่นต่อโมเสสว่าทำไมท่านจึงพาเราทั้งบุตรและฝูงปศุสัตว์ของเราออกจากอียิปต์มาเพื่อให้อดน้ำตาย 여러분 르비딤은요 휴식처라는 뜻인데요. 이스라엘 백성들이 하나님을 믿지 않고 다투어 원망할 때 그 휴식처가 아니라 무리바가 되고 또 마사가 된 겁니다. 말다툼이 되고 또 하나님을 시험하는 유혹에 빠지게 된 거예요. เลฟิดิมนะคะหมายถึงที่พักผ่อนค่ะ
แต่เมื่อไม่เชื่อพระเจ้าและเริ่มหาเรื่องกันและเริ่มบ่นสถานที่นั้นจึงกลายเป็นมัสสาและเมบิราซึ่งหมายถึงการทดลอง การโต้เถียงทำให้พวกเขาตกอยู่ในการทดลองและการล่อลวงค่ะ 이 그리스도인들이요, 이 말씀의 공급을 받지 못하면 바로 영적인 기근과 기갈에 이 시달리게 됩니다. หากคริสเตียนไม่ได้รับการเสริมสร้างจากพระวจนะก็จะประสบกับความกระหายทางจิตวิญญาณและความขาดแคลนทางจิตใจค่ะ 저는 수요 말씀도 듣고요, 저는 토요 말씀도 듣고요, 저는 일요일 날도 말씀 듣고요, 저는 또 때때로 말씀을 많이 듣는데도 그렇습니다. คือฉันก็เป็นคนที่ไปฟังทั้งการเทศนาวันพุธวันเสาร์วันอาทิตย์ 그리고 또 저는 말씀을 종종 듣습니다. ฉันเป็นคนที่ฟังพระวจนะอย่างสม่ำเสมอ 그런데 왜 저는 힘들까요? แต่ทำไมฉันยังรู้สึกเหนื่อยอยู่ 귀를 막고 있으니까요. เพราะว่าปิดหูอยู่ค่ะ 자리에는 앉아 있는데 말씀은 듣지 않으니까요. นั่งอยู่ประจำที่ที่ฟังพระวจนะแต่ไม่ได้ฟังค่ะ 자리에는 앉아 있는데 눈은 감겨 있으니까요. นั่งอยู่ที่ฟังพระวจนะแต่ปิดตาอยู่ค่ะ 자리에는 앉아 있는데 마음은 다른 데가 있으니까요. นั่งอยู่ที่ฟังพระวจนะแต่ปิดใจอยู่ค่ะ 그 말씀이 마음으로 오지 않으니까요. เพราะว่าพระวจนะนั้นไม่ได้เข้าไปในจิตใจค่ะ 여러분, 말씀을 듣지 못하면 영적인 기갈과 기근에 시달리게 되는 겁니다. ทุกคนคะถ้าไม่ได้รับการเสริมสร้างจากพระวจนะก็จะประสบกับความกระหายทางจิตวิญญาณค่ะ 열왕기상 17장 7절입니다. 1 พงศ์กษัตริย์บทที่ 17 ข้อที่ 7 ค่ะ 땅에 비가 내리지 아니하므로 얼마 후에 그 시내가 마르니라. และต่อมาอีกหลายวันลำธารก็แห้งเพราะไม่มีฝนในแผ่นดิน 여러분, 비가 내리지 않으면 말씀을 듣지 않으면 마르는 거예요. ทุกคนคะถ้าฝนไม่ตกพื้นดินก็แห้ง ถ้าไม่ฟังพระวจนะจิตใจก็เหี่ยวแห้งค่ะ 여러분, 말씀의 공급이 없으면요, 이 신앙생활이 안식이 아니라 하나님 안에 있는 것이요, 이 무거운 짐같이 느껴지는 겁니다. หากไม่ได้รับการเสริมสร้างจากพระวจนะชีวิตในทางความเชื่อจะกลายเป็นภาระหนักมากกว่าการพักผ่อนค่ะ 이 똑같은 일을 하는데 말씀 가운데 있는 형제 자매들은 웃으면서 그 일을 하는데요, 하나님의 말씀을 듣지 않는 사람은 힘들어 죽겠어. 왜 이렇게 힘들까? 이 계속해서 불평이 나오고 하나님과 싸우는 모습들이 나타나는 거예요. พี่น้องที่เขาฟังพระวจนะได้รับพระวจนะเข้าไปในจิตใจเขาก็จะมีความชื่นชมยินดี แต่เราที่ไม่ได้รับพระวจนะเข้าไปในจิตใจ ก็จะรู้สึกว่าเหนื่อยทำไมต้องมาทำอะไรแบบนี้ เกิดการทะเลาะวิวาทเกิดการบ่นค่ะ 이 교회가 휴식처가 아니라 다툼과 원망의 장소가 될 수도 있는 거예요. ถ้าเป็นแบบนั้นนะคะคริสตจักรก็จะกลายเป็นสถานที่ของการหาเรื่องกันและการบ่นแทนที่จะเป็นที่พักผ่อนทางจิตวิญญาณค่ะ 여러분, 혹시 영혼이 내 영혼이 기근에 있지 않는가 한번 살펴봅시다. ทุกคนลองมาพิจารณาจิตใจตัวเองดูนะคะว่ามีความแห้งแล้งมาเยือนจิตใจของตัวเองอยู่หรือเปล่าค่ะ 영혼의 메마름이 오면 나타나는 현상들입니다. อาการที่เกิดขึ้นเมื่อความแห้งแล้งมาเยือนจิตใจ 첫 번째는요, 이 구원의 기쁨이 사라집니다. อย่างแรกนะคะ ความปิติยินดีจากความรอดหายไปค่ะ 하나님이 구원해 주신 것에 대한 기쁨이 없어지는 거예요. ไม่มีความยินดีจากการที่พระเจ้าทรงให้ความรอดเราค่ะ 두 번째는 교제의 즐거움을 잃어버립니다. สูญเสียความสนุกสนานในการสามัคคีธรรมค่ะ 형제 자매들과 교제하는 것이 즐거움이 없어진 거예요. ก็คือไม่มีความสนุกสนานในการสามัคคีธรรมกับพี่น้องเราค่ะ 이스라엘 백성들이 자기 신들을 가나안 땅으로 인도해 주는 모세를 원망하고 비판하고 미워했죠. คือชาวอิสราเอลอะค่ะ ก็ทะเลาะเบาะแว้งกันบ่นกันตอนที่อยู่ในถิ่นทุรกันดารใช่ไหมคะ 이 교제를 이끌어주고 함께 교제해주는 형제 자매들한테 미움이 생기고 판단이 생깁니다. และจะเกิดความเกลียดชังและการตัดสินผู้อื่นกับพี่น้องกันเองค่ะ 그리고 쉽게 용서하지 못해요. และไม่สามารถให้อภัยกันได้ง่าย ๆค่ะ 나한테 이렇게 했다고? ทำแบบนี้กับฉันหรอ 나한테 이렇게 말했어? พูดแบบนี้กับฉันหรอ 이 용서하지 못하는 마음을 가집니다. ไม่มีจิตใจที่จะให้อภัยได้ค่ะ 감사함보다는 원망과 불평이 앞서고요. แท
นที่จะรู้สึกขอบคุณกลับเต็มไปด้วยการบ่นและความไม่พอใจค่ะ 그리고 다른 사람을 위로하고 도와줄 여유가 없어집니다. และไม่มีความสามารถหรือเวลาที่จะไปหนุนใจหรือช่วยเหลือผู้อื่นค่ะ 네, 화면 비춰주세요. 그리고 구령에 대한 열정, 이 복음을 전하고 싶은 마음이 없어요. ไม่มีความกระตือรือร้นในการประกาศข่าวประเสริฐลดน้อยลงค่ะ 엄마가 천국에 가든 말든 관심이 없습니다. ฉันพูดกับแม่พูดแล้วพูดอีกแต่แม่ก็ไม่สนใจ 친구가 천국에 가든 말든 아무 관심이 없어요. พูดกับเพื่อนแล้วว่าให้ไปสวรรค์ไปอยู่ด้วยกันแต่เพื่อนก็ยังไม่สนใจ 이 영적인 갈증이 있기 때문에 그렇습니다. คือไม่มีความกระตือรือร้นในการประกาศข่าวประเสริฐค่ะ 그리고 마지막으로요, 봉사와 희생보다는 육신의 편안함을 추구하는 겁니다. และแทนที่จะอุทิศตนในการรับใช้และเสียสละพระเจ้ากับแสวงหาความสะดวกสบายทางกายค่ะ 여러분 다시 이 영적인 갈증을 해결하기 위해서는 말씀에 귀를 기울이고 이 주님 오늘 나에게 교훈을 주십시오 하고 하나님께 기도해야 되는 거예요. คือเพื่อที่จะดับกระหายทางจิตวิญญาณของเรานะคะ จะต้องเปิดหูเปิดใจฟังพระวจนะของพระเจ้า และอธิษฐานต่อพระเจ้าว่าขอพระองค์ทรงมอบบทเรียนให้แก่จิตใจของฉันด้วย 여러분 광야는 어렵고 힘든 곳입니다. ทุกคนคะถิ่นทุรกันดารนะคะ เป็นถิ่นที่มีความยากลำบากค่ะ 그런데 그 광야 가운데 있는 교회는 하나님의 보호하심과 인도하심 그리고 하나님께서 먹여주시고 또 그곳에서 마실 수 있도록 도와주시는 겁니다. แต่ว่าพวกเราคริสตจักรนะคะที่อยู่ท่ามกลางถิ่นทุรกันดารก็จะมีการปกป้องจากพระเจ้า ความช่วยเหลือจากพระเจ้า พระองค์จะมอบอาหารการกินให้แก่เราค่ะ 여러분 집에 있으면 엄마가 잔소리 하죠? เวลาอยู่ที่บ้านแม่บางครั้งแม่ก็อาจจะบ่นเราใช่ไหมคะ 청소해라, ทำความสะอาดบ้าง 공부해라, ตั้งใจเรียน 싫어. ไม่ชอบไม่เอา 집 밖으로 나가면 이제 행복해지겠죠? ถ้าหนีออกจากบ้านไปดูคงจะมีความสุขใช่ไหมคะ 뭐예요? 행복이 시작되는 게 아니라 행복 끝 불행이 시작되는 겁니다. ถ้าออกจากบ้านไปคือไม่ได้เริ่มมีความสุขค่ะ แต่ความสุขจะจบลงค่ะ 집안에 있을 때 엄마의 보호함, 엄마가 또 인도해 주시고 엄마가 도와주시는 그 사랑 안에서 살아갈 수 있잖아요. ถ้าเราอยู่ในบ้านนะคะ เราก็จะได้รับการปกป้องจากแม่ ได้รับการดูแลจากแม่ ได้รับความช่วยเหลือจากแม่ด้วยความรักค่ะ 이 교회는 어머니와 같잖아요. คริสตจักรก็เหมือนกับแม่ใช่ไหมคะ 하나님께서 우리를 교회를 통해서 기르시지만 그 가운데 우리를 보호하시고 지켜주시고 인도해주시는 손길이 있다는 것을 기억해야 됩니다. เราต้องจำไว้ว่าการที่พระองค์ทรงให้เราอยู่ในคริสตจักรนะคะ เป็นการที่พระองค์ทรงช่วยเหลือเราผ่านทางคริสตจักรค่ะ 여러분 이 반석에서 솟아난 이 물은요 사실 성령을 의미합니다. ทุกคนคะแล้วน้ำที่ไหลออกมาจากหินศิลาค่ะ เป็นภาพสะท้อนถึงพระวิญญาณบริสุทธิ์ค่ะ 그리고 이 반석은요 바로 예수님을 의미합니다. และพระศิลานี้นะคะ เป็นภาพสะท้อนถึงพระเยซูค่ะ 다 같은 신령한 음료를 마셨으니 이는 저희를 따르는 신령한 반석으로부터 마셨음에 그 반석은 곧 그리스도시라. และได้ดื่มน้ำฝ่ายจิตวิญญาณเดียวกันทุกคน เพราะว่าพวกเขาได้ดื่มจากพระศิลาฝ่ายจิตวิญญาณที่ติดตามเขาไป พระศิลานั้นคือพระคริสต์ 이 모세가 친 이 반석, 이 바위는요 바로 예수님을 의미합니다. พระศิลานี้นะคะคือพระเยซูคริสต์ค่ะ 그리고 이 반석을 쳤을 때 나오는 생명수 이 물은요 바로 성령님, 프라빈얀을 의미하는 겁니다. และเมื่อตีพระศิลาไปแล้วนะคะ ก็จะมีน้ำแห่งชีวิตไหลออกมา นั่นก็คือพระวิญญาณบริสุทธิ์ค่ะ 그래서요 다 같은 한 신령한 음료를 마셨다. 그것이 바로 성령을 의미하는 겁니다. ได้ดื่มน้ำฝ่ายจิตวิญญาณเดียวกันทุกคน น้ำนั้นก็คือพระวิญญาณบริสุทธิ์ค่ะ 그럼 반석을 친 것은 무엇입니까? แล้วการตีพระศิลามีความหมายว่าอย่างไรคะ 예수님께서 이 십자가에서 우리를 대신해서 이 죽어주신 것을 말하는 거예요. เป็นภาพสะท้อนถึงการที่พระเยซูถูกตึงบนไม้กางเขนสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนค่ะ 예수님께서 십자가에서 죽으시고 부활하시고 승천하신 이후에 그리고 성령이 오셨죠.
เพราะว่าหลังจากที่พระเยซูสิ้นพระชนม์และฟื้นคืนพระชนม์ขึ้นมา เราก็ได้รับพระวิญญาณบริสุทธิ์ใช่ไหมคะ 그것처럼 바로 반석을 치니까 거기서 이 생명수가 나온 거예요. 바로 예수님이 십자가에 돌아가시니까 그러니까 성령께서 오신 겁니다. การตีพระศิลาแล้วมีน้ำแห่งชีวิตไหลออกมานะคะ ก็เหมือนกับการที่พระเยซูถูกตีจนตายบนไม้กางเขนแล้วก็ฟื้นคืนพระชนม์ขึ้นมาจนเราได้รับพระวิญญาณบริสุทธิ์มาค่ะ 이 17장에 나오는 내용이잖아요. 출애굽기 17장. เป็นเนื้อหาที่ปรากฏอยู่ในอพยพบทที่ 17 ค่ะ 출애굽기 16장에는 어떤 내용이 있었죠? แล้วอพยพบทที่ 16 เป็นเนื้อหาแบบไหนคะ 만나. มานาค่ะ 만나는 뭘 의미합니까? มานามีความหมายว่าอะไรคะ 이 땅에 오신 예수님이시죠. พระเยซูเสด็จมาที่แผ่นดินนี้ค่ะ 바로 예수님이 생명 되신 예수님이 이 땅에 오실 것을 우리에게 그림자로 알려주셨던 겁니다. มานานะคะเป็นภาพสะท้อนให้เห็นถึงการที่พระเยซูนะคะเสด็จมาเพื่อช่วยเราให้รอดค่ะ 자, 시편 105편입니다. สดุดีบทที่ 우리 시편 105편 보기 전에요. 우리 요한복음 아까 읽었던 말씀인데 4장 13절을 같이 ก่อน 보겠습니다. ที่เราจะไปดูสดุดีนะคะ เราจะมาดูย้อนบทที่ 4 ข้อที่ 13 ก่อนค่ะ 같이 읽겠습니다. อ่านพร้อมกันนะคะ พระเยซูตรัสตอบว่าทุกคนที่ดื่มน้ำนี้จะกระหายอีก 여러분, 바로 예수님께서 죽으시고 그리고 우리를 위해서 죽으시고 부활하셨다. 그리고 성령님께서 오신 것. 바로 이것을 먹는 자, 믿는 자들은 참된 기쁨 가운데 살아갈 수 있는 거예요. คือทุกคนคะคนที่รับรู้และเข้าใจว่าการที่พระเยซูเสด็จมาที่บนโลกนี้สิ้นพระชนม์เพื่อเราและได้รับพระวิญญาณบริสุทธิ์ไปก็จะมีความชื่นชมยินดีในการใช้ชีวิตค่ะ 여러분, 우리가요 참된 행복을 가지기 위해서 이 여러 남편들을 만나볼 필요는 없습니다. ทุกคนคะเราไม่จำเป็นต้องพบเจอกับสามีหลายๆคนเพื่อที่จะให้เขามาสนองความพึงพอใจของเราหรอกค่ะ 주님 오시기 너무 가까운 이때요. 우리는 더욱 주님이 주시는 신령한 음료를 마시고 주님이 계시는 교회 가운데 우리가 함께 기쁨을 누리며 살아가야겠습니다. เราจะต้องใช้ชีวิตโดยการดื่มน้ำจากพระวิญญาณบริสุทธิ์และใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางคริสตจักรที่พระองค์ทรงปกป้องเราอยู่เสมอค่ะ 그래서요 오늘 말씀을 통해서 이 반석에서 물을 내신 것은 예수님께서 십자가에 죽으시고 성령이 오셔서 교회를 하나 되게 하시고 이끌어가고 계심을 우리에게 알게 하십니다. วันนี้นะคะสิ่งที่เราได้เรียนรู้ก็คือ การที่พระวิญญาณบริสุทธิ์เสด็จมาบนโลกก็เพื่อที่จะทำให้คริสตจักรเราเป็นหนึ่งเดียวกันค่ะ 그리고 광야를 지날 때 먹을 것과 마실 것은 너무나 중요하죠. และสำหรับถิ่นทุรกันดารนะคะ การที่จะผ่านถิ่นทุรกันดารไปได้จำเป็นจะต้องมีอาหารและน้ำดื่มค่ะ 여러분 만나는 광야 모든 곳에 내린 게 아니에요. ทุกคนคะมานานะคะไม่ได้ให้ทั่วถิ่นทุรกันดารนะคะ 어디에 내렸어요? จะลงมาแค่ที่ไหนคะ 바로 광야교회 이스라엘 백성들이 진친 그곳에만 내렸습니다. ลงมาแค่ตรงแถบของคริสตจักรที่อยู่ในถิ่นทุรกันดารค่ะ 광야를 지날 때 먹을 것과 마실 것이 너무너무 중요한데 구원받은 그리스도인이 교회 가운데 있는 것, 하나님의 보호하심이 있는 교회 가운데 거하는 것, 그것이 너무너무 중요한 거예요. คือสำหรับถิ่นทุรกันดารนะคะ น้ำอาหารก็เป็นสิ่งที่สำคัญ ส่วนคริสเตียนเรานะคะ สิ่งที่สำคัญก็คือพระเจ้าของพระเจ้าที่เสริมกำลังจิตวิญญาณเราค่ะ 그렇게 광야길을 우리 인생에 남은 광야길을 걸어가야 되는 겁니다. เราจะต้องเดินบนเส้นทางของพระเจ้าที่เหลืออยู่ของเราค่ะ 그리고요, 이 언제까지나 기회가 있는 게 아니죠. 이 영적인 기가를 해결할 수 없는 시기가 분명히 옵니다. 우리 사랑하는 분들에게 정말로 그들에게 이 예수님을 전해야 된다는 것을 우리 잊지 않았으면 좋겠습니다. แล้วก็สิ่งที่สำคัญนะคะ โอกาสไม่ได้มีเสมอไปค่ะ เราจะต้องรีบประกาศข่าวประเสริฐให้กับคนที่เรารักค่ะ 네, 함께 기도하겠습니다. อธิษฐานร่วมกันนะคะ 우리를 구원하여 주신 하나님 아버지 감사합니다. ขอบคุณพระเจ้าพระบิดาผู้ทรงประทานความรอดให้แก่พวกเรา
우리를 위해서 이 땅에 오셔서 우리를 위해서 십자가를 지시고 우리를 위해서 성령을 보내주신 것 감사드립니다. ขอบคุณพระเจ้าที่ทรงให้ความรอดเราเสด็จมายังแผ่นดินโลกนี้เพื่อช่วยเราให้รอดและทรงมอบพระวิญญาณบริสุทธิ์ให้แก่พวกเรา 지금은 예수님이 다시 오실 때가 너무나 가까운 시대이며 영적인 기갈이 심한 때입니다. เราอาศัยอยู่ในยุคที่พระเยซูจะเสด็จกลับใกล้เข้ามาแล้วและอยู่ในยุคที่ทุกคนมีความกระหายทางจิตวิญญาณ 하나님 나의 마음을 변화시켜 주셔서 참으로 주님 오실 때가 가까운 이때에 사랑하는 분들에게 이 복음을 전할 수 있도록 도와주시옵소서. ขอพระเจ้าทรงช่วยให้เราเปลี่ยนจิตใจและทรงช่วยให้เรารีบเร่งประกาศข่าวประเสริฐให้แก่คนที่เรารักด้วยเถิด 사마리아 여인이 많은 남편을 두고 만족을 얻으려고 했지만 만족을 얻을 수 없었습니다. หญิงชาวสมาเรียต้องการที่จะได้รับความพึงพอใจจากสามีหลายคนแต่เธอกลับไม่พบความพึงพอใจ 참된 기쁨, 참된 만족은 주님 안에서만 있습니다. เพราะความพอใจที่แท้จริงและความสุขที่แท้จริงมาจากพระเจ้าเท่านั้น 주님과 교회 가운데 더욱 행하는 삶이 되도록 도와주시옵소서. ขอพระเจ้าทรงช่วยให้เราดำเนินชีวิตอยู่ในทางของพระผู้เป็นเจ้าด้วยเถิด 우리를 사랑하시는 예수님 이름으로 기도드렸습니다. เราอธิษฐานในนามองค์พระเยซูคริสต์อาเมน 아멘.